หัดคำนวณนะคำนวณเก่งนะอันนี้กันตายแล้วครับ แม็กครับเดี๋ยวพี่ขอบันทึกไว้นะครับเดี๋ยวพี่จะเอาไปลง YouTube ให้นะครับลงทำไมล่ะครับ อ๋อน้องเป็นคนดีครับมีความคิดดีๆตรงที่คิดดีทำดี โอ้โห คุณแม็กมัดกูตายเลยเฮียมึงเชื่อกูถ้าแม่งปิดไมค์กันนะทีนะกูปิดไมค์หนึ่งรำคาญ ขอแรปเอกอีกสักท่อนสิครับ เอาเพลงใหม่ขอยาบ้าเพลงยาบ้า เป็นไหมครับ ยาบ้ายานารกยาบ้ายากระโปงยาบ้ายาที่ใครยาบ้ายืนเวลาเล่นเลย จุ เจ้าโหนมึงนี่แม่งสุดยอดจริงๆเลยไหม การร้องเพลงเลยครับ นี่ต้องบอกเลยว่าเจอกันครั้งแรกก็มาโจ้ใส่กันแล้ว คีทั้งนั้นในเกมนี้ไม่สนใจที่อะไรกันเลย แม่งโจ้กันเดียว เอ้ากูตาย นี่ต้องบอกเลยนะครับ เพราะว่าแม็กกี้นะครับทำให้เกมพลิกมาถึงขนาดนี้ต้องตบมือให้ครับ เพื่ออะไรครับผมไม่ได้ทำอะไรครับ คุณเป็นคนที่คิดดีทำดี 5 ตัวครับ บางครั้งก็ใส่เกาะให้พี่บ้างก็ได้ อย่าลืมไปกดไลค์เพจ เพจอะไรวะ มึงขายเพจมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะพีเดย์ ไอ้เพจมันคือเพจแล้วบอกกูทีดิตายไอ้กาชิบหาย ตายเลยครับ ไอ้เจเพจมันชื่ออะไรนะเดี๋ยวกูไปกดให้อะไรเลสลีดเลียวเซ็กเลียวมึงกดพูดตั้งแต่แรกวะมึงโจ้กับกูหน่อยก็ได้โอ้โห แม็กมัดมีไมค์ฮะ แม็กกี้เมื่อกี้นี่มันพูดว่าอะไรเมื่อกี้มันอ่านว่าอะไรนะอะไรเหรอครับ ภาษาอังกฤษมันเก่งกว่าก่อนมันจะอาเซียนแล้ว ไหนล่ะครับ เนี่ยเฮ้ยพี่เดย์ส่งมาดิเนี่ยอ่านดิ เลียวเหล็ก เรียวเหล็กโอ้โหเรียนโลเหล็กเลยว่าอะไรสัตว์ อ๋อโลเหล็กอ่ะ จริงๆอ่ะมันอ่านว่าดูเหล็ก อ๋อดูเหล็กคืออะไรเหรอครับ ไปเซเว่นไปเซเว่นลองบอกพนักงานบอกเอาดูเหล็กกล่องหนึ่งครับ ผมรู้จักครับ เอาแล้วไหนบอกไม่รู้จัก ไอชวดเอลิเมนต์ เยสเซอร์เป็นไงเรา อะไรนะขอที ไอชวดเอลิเมนต์ ฮะช้าเฮ้ย เย้ดูไม่เกินหนีกูเอาแม็กมัดอันติมึงอะไรเนี่ยกูเห็นนะกูกดผิด เฮ้ยโอ้ยขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจรับ โอ้โหอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วแม็กกี้ด่ามันหน่อยสิเฮ้ยด่าไม่ได้นี่หว่าแม็กกี้เป็นคนดี พี่คือแบบอย่างที่ดีของสังคมไทย ใช่ จบไปเริ่มไปบวกเลขนะเว้ย ผมชื่อแม็กมีดีกรีดี ไข่เพื่อนเห็นไหม ว้าว จะเอาเหรอมาดิว้ายตายแล้ว ทำไมมันปล่อยจังเลยมันเดิน เอาแล้วใครไปวะน่ะไอ้เหี้ย แม็กกี้ไหน แม็กกี้อันติแล้วแม็กกี้อันติช่วยเพื่อน ไหนอะผมอยู่ โหแม็กกี้ เจ้าพี่เดมจ่ายหัว เล่นโจกันจนทีมเกิด ไม่รู้กูหลาป้อมอยู่ เฮ้ยพี่ไปหลาป้อมอยู่ที่นั่นเป็นเราคือ พีเจโหดจังเลย แม็กกี้ไม่ช่วยไหม มีครับอย่าเอาเลย ทำไมวะ คอยได้เลย อ๋อเอ้ยเป็นเด็กอย่าติดเกมมากเลยต้องหัดเล่นโปงเล่นเฟซ เล่นเฟ อ๋ ซ อครับ แล้วมีข่าวสารบ้านเมืองอยู่นะหัดเปิดให้มาก ใช่ครับ
หาหญิง แม็กมัดทำไมสอนโอ้โห เด็กมหนึ่งอย่าเพิ่งหาเลี้ยงก่อนเชื่อพี่ โอ้โหโอ้โอ้โอ้ โอ้แม็กกี้มึงช่วยกูเลยเหรอวะ โอ้โอ้กระบาลกู ครับ เฮ้ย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 โอ้ยแม็กกี้ แม็กกี้จะตามนี้ไปหาวิชาแล้ว ชีวะครับ ชีวะมันเป็นชีวะได้เหรอวะ โรงเรียนผมติดอันดับ1ในภาคใต้ครับ โอ้โหเอาอยู่ใต้เหรอ เฮ้ยเราเพื่อนกันพี่อ่ะ ไม่ใช่ ฮะ ฮะโคตรดำสารเดี๋ยวเราได้การเล่นแล้วเว้ย แม็กกี้อยู่ภาคใต้ไง ใช่ ที่นู่นน่ากลัวนะภาคใต้ อ้าวเข้าการเมืองวะเอ้ยทำไมพาเข้าการเมืองอะ แม็กกี้ เห็นไหมแม็กกี้เงียบเลย แม็กกี้ไม่ กลัว มี ไหม ฮะ ที่นู่นน่ากลัวไหม ก็เรียนยากใช้ได้ครับ เรียนยากกูพูดถึงปัญหาชีวิต ที่ภาคใต้มันเป็นไงบ้างตอนเนี้ย ก็ยังฟังแรปเอกกันอยู่ใช่ไหม เปล่าผมอยู่ในตัวเมืองหาดใหญ่ครับ อ๋อเย็ดโดอยู่หาดใหญ่ไงมันมีทะเลโผล่หาดใหญ่ มีครับ ยี่สิบเดือนอะไรลั่นวะ จะต้องทำอะไร ไอ้เดี๋ยวเพจเดียวสตรีเดี๋ยวกูไปกดให้ อ้าวมันชื่อเรียวสตรีทเหรอกูอ่านเป็นเรียวเซ็กอะไรสักอย่าง บอกโอ้ยเก่งครับ เรียวเซ็กจบแล้ว กูขอโทษ เพจเดียวสตรี ต้องให้แม็กกี้อ่านให้ฟัง โอ้กระบาล โอ้ยเหี้ย ครึ่งหลอดกระบาลเลย เอ้ยไม่โหวตคอนนี่เหี้ย เจอแม็กกี้กูโจ้เข้าไปทีโอ้โห แม็กกี้ก่อน เอาแม็กกี้เฮ้ยแม็กกี้เฮ้ย ได้กล่าวอะไรทุกอย่างท้ายไปดิ ถึง ไม่ แม้ มีใคร จะ ช่วย แพ้ แม็กกี้ แต่เราก็ได้เล่นอย่างมีความสุขครับ โอ้โหไม่เยอะไอ้เด็กคนนี้มันไม่ธรรมดา แต่วีเดน่าจะเกิด อะไรเกิดนะ วีเด ดีเซนเนอร์ ไอ้สัตว์เอ้ยกูหลง ครับ ให้เยอะที่มาพูดร้านมันตัด เฮ้ยเชี่ยกันเวทยังไม่มา ติดอ้าวมาพอดีเลยมาเด้โว้โว้สองดอกแม่บังเถื่อนยังไงก็เถื่อนเฮ้ยตัวเฮียอะไรเมื่อกี้ดิเทล ไม่ไหวเลยนะเว้ย เดี๋ยวสอนให้โอ้ ไอ้เพจเร็วเซ็กมึงไอ้คำสุดท้ายไม่ว่าค่อยน่ากดถูกใจเท่าไหร่ เอ้ยมันมีแบบ มีสาวเปล่า แบบสอนอะไรเงี้ย จะให้แม็กกี้ไปกดดูไม่ใช่อะไร แม็กกี้อนาคตของชาตินะเว้ยตอนเด็กปีนี้จะขึ้นที่หนึ่งประเทศแล้ว เด็กต้องเรียนรู้เว้ย โอ้ เอาทำไมทำนิสัยอย่างนี้ล่ะ เอาเฮ้ยทำไมทำนิสัยอย่างนี้ล่ะ แม็กมัดที่เงี้ยคือบูมต้องรอดโอ้ยคุณผมไม่ไหวเว้ยพี่โอ้ยลุงที่แม่งกากเว้ยต้องหลุด เพจมีคนกดไลค์แค่อะไรนะแม็กกี้รู้ว่าพี่ก็เน็ตไอดอลคนหนึ่งแล้วเว้ย ขอเยอะกว่านี้ พี่เน็ เน็ตไอดอล ไอดอล ดอลเสียดอลโอ้โห เดี๋ยวแม็กกี้ก็ใจแตก แม็กกี้ครับไหวไหมครับ ไหวครับ อ๋อ จาก ดี พี่ ครับ พี่อะบอมกูหู
คนเฮียเลยจะชื่อกู รู้จักบ้างเหมือนไอ้คนนี้ได้คนนี้ได้ไอ้หนีเนี่ย ไอ้เฮียนี่ก็เรียนป้อมอีกอะ One blade, two kills. เอาโอกาสหน้าผมจะได้เจอกันอีกเลยนะพี่มาข้าง เหมือนกับกูอะใครจะแตกก่อนกันนะโอ้โดนกูปล่อยมา อุ้ยแม็กกี้มึงดูแน่นัวตั้งในถุงมือกลุ่มเดียวตีตลอด เฮ้ยพีเดป้อมจะแตกแล้วเพื่อนสู้ทำไมตีพลาดงั้นล่ะเพื่อน แม็กกี้ทำไมเงียบแต่ว่าแม่ว่างเนี่ย แม่บอกดึกแล้วใช่ไหม ถามว่าอยากไปนอนบ้านย่า อ๋อเหรอครับ เฮ้ยแต่เล่นเกมตอนเด็กไม่ดีนะเว้ยมันเสียสุขภาพ ครับ ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแสงแล จะไปอันชีวะใช่ไหม เฮ้ยแม่งดักกว่าไม่เป็นไรไม่ตายอยู่แล้วมาดิมาดิมาเด้อขอเจอหน้าหน่อยมาดิ แม็กกี้ครับ ให้ลุมหลักให้ลุมวันไม่ไหวแล้ว ที่แม็กกี้นั่งมาคุยโปเลี้ยวสเตป เฮ้ยเรียวเซ็กโหดแล้วเว้ย เลี้ยวสเตป เรียวเซ็กดิ มาบวกมันเลี้ยวสเตปแล้ว แมงเพศถูก อ๋อ ไอ้ขี้ ดูจากอวตารก็รู้แล้ว ใครวะใครเทศถูกใครเทศถูก ไอหัวหน้าเพจเรียวเซ็กอะเทปทู ผมก็เทพบนทุกคอเหมือนกันเลย เดี๋ยวโดกันกูเทพดีแท็กไอ้สัส แม็กกี้ใช้เป็นเอาที่หลุดสัตว์กดคุยกับแม็กกี้เลยกูหลุด One blade, two kills. ตานี่ไม่ชั่วโมงนึงเฮียแม็กกี้เนี่ยพูดได้ดี กูโดนอะไรทำไมกูแหลกอ๋ออย่าเดินกลับบ้านผมไม่สนใจ ใครจะทำอะไรก็ทำไปกูจะตีป้อม แม็กกี้ไม่ต้องโดนย่าด่า Serial killer. เออ เฮียควร เฮ้ยตัวป้อมช่วยไม่ได้คนมันเกิดยกหยุดอ๋อนี่เขาหยุดลองเลยเนี่ยแม็กกี้ทำเพื่อนหลุดรู้ป่ะ ฝากบอกแม็กกี้ด้วยว่าถ้าเกิดแม็กกี้ไม่คุยกับพี่ก็ไม่หลุดแล้ว ผมขอพี่เด็กเก็บไปนอนพี่เด็กเก็บก่อนพี่เด็กครับตีป้อมครับเอ้ยแม็กกี้ตอนตีป้อมมาร้องแรปเอกยาว่าให้หน่อย ครับ ปลุกใจเร็วเอาเร็ว วันไหนคะยาวันไหนคะวิรอ แม่งก็ร้อง ยาวันไหนคะวิรอ ต้องจบแล้วไง จบแล้ว ถ้ากูจะเข้า นี่เพราะบารมีของแรปแม็กกี้นะครับ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้